ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน เรื่องราวในวันนี้จะพาเราย้อนกลับไปในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนระอุของกรุงเทพมหานคร กลิ่นควันรถและเสียงอึกทึกของตลาดนัดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินสวนกันไปมาจนดูลายตา ในมุมหนึ่งของตลาดร้านขายกระเป๋าหนังและเครื่องประดับทำมือของหญิงสาวที่ชื่อว่าเพียงดาวกำลังได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นพิเศษแต่ในสัปดาห์นั้นเพียงดาวมีงานแสดงสินค้าที่ต้องไปจัดบูธในห้างสรรพสินค้าหลายแห่งพร้อมกันเธอจึงไม่สามารถปลีกตัวมาดูแลร้านที่ตลาดได้เหมือนเช่นเคยท้ายที่สุดภาระหน้าที่นี้จึงตกไปอยู่ที่ไหล่ของแม่สิริหญิงชราวัย69 ปีผู้ซึ่งมีหัวใจเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของลูกสาวแม้ว่าสังขารจะเริ่มโรยราและตามเล่ห์เหลี่ยมของโลกยุคใหม่ไม่ค่อยทันก็ตามในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่แสงแดดแผดเผาจนเหงื่อซึมตามแผ่นหลังแม่สิริกำลังจัดเรียงกระเป๋าใบใหญ่ที่ทำจากหนังแท้อย่างประณีตสายตาฝ้าฟางของแกคอยกวาดมองหาลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในร้านเขาแต่งตัวดูดีภูมิฐานสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อนและกางเกงสแล็กที่ดูสะอาดสะอ้านบุคลิกของเขาดูเหมือนพนักงานบริษัทระดับบริหารหรือไม่ก็นักธุรกิจที่กำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษชายคนนี้หยิบกระเป๋าใบที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียดเขาใช้นิ้วมือลูบไล้ไปตามตะเข็บการเย็บพร้อมกับเอ่ยถามราคาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและสุภาพอย่างยิ่งการสนทนาเริ่มต้นขึ้นด้วยความเป็นกันเองชายคนนั้นชวนแม่สิริคุยเรื่องลมฟ้าอากาศก่อนจะค่อยๆวนกลับมาที่เรื่องการต่อรองราคาจากราคาป้าย 3,500 บาทเขาพยายามขอความเห็นใจโดยอ้างว่าจะนำไปเป็นของขวัญให้คุณแม่ที่ต่างจังหวัดเหมือนกันในเชิงจิตวิทยาการที่มิจฉาชีพเลือกใช้คำพูดที่แสดงถึงความกตัญญูหรือความคล้ายคลึงกันทางครอบครัวมักจะทำให้เหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุลดการป้องกันตัวลงอย่างรวดเร็วแม่สิริในตอนนั้นมองชายตรงหน้าด้วยสายตาที่เอ็นดูเหมือนเห็นลูกหลานแกยอมใจอ่อนลดราคาให้เหลือเพียง 2,800 บาทตามที่เขาอ้อนวอนชายคนนั้นยิ้มกว้างด้วยความดีใจและรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาทันทีเขาบอกกับแม่สิริว่าเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้เลยนะครับคุณแม่รบกวนขอเลขที่บัญชีด้วยครับแม่สิริรีบหยิบกระดาษที่จดเลขบัญชีของเพียมดาวส่งให้ด้วยมือที่สั่นเทานิดๆเพราะนี่คือยอดขายรายแรกของวันที่สูงพอสมควรแกจ้องมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ที่ชายคนนั้นยื่นมาให้ดูซึ่งปรากฏข้อความยืนยันการทำรายการอย่างชัดเจนพร้อมกับยอดเงิน 2,800 บาทและชื่อบัญชีปลายทางที่เป็นชื่อของเพียงดาวโดยที่แม่สิริไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่าภายใต้ความสมบูรณ์แบบของหลักฐานนั้นมีกลไกบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้เพื่อรอเวลาที่จะทำลายความเชื่อใจของแกให้ย่อยยับลงในไม่ช้าอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปว่าบรรยากาศในตลาดตอนนั้นมันดูเหมือนจะเป็นวันโชคดีของคุณแม่สิริที่ขายของชิ้นใหญ่ได้สำเร็จแต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังหน้าจอโทรศัพท์มือนั้นมันโหดร้ายกว่าที่หญิงชราคนหนึ่งจะจินตนาการได้เมื่อชายผู้มาในคราบลูกค้านักธุรกิจโชว์หน้าจอที่ขึ้นว่าการโอนเงินเสร็จสิ้นแม่สิริด้วยความรอบคอบตามประสาคนรุ่นเก่าแกจึงขออนุญาตใช้มือถือของแกถ่ายรูปหน้าจอของเขาเก็บไว้เป็นหลักฐานซึ่งชายคนนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีพิรุธแม้แต่น้อยเขากลับยิ้มและขยับหน้าจอให้แกถ่ายรูปได้ชัดขึ้นเสียด้วยซ้ำความใจเย็นและท่าทางที่ดูโปร่งใสนี่เองที่เป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดในการหลอกล่อให้เหยื่อตายใจหลังจากถ่ายรูปเสร็จเขาก็ขอบพระคุณแม่สิริอย่างนอบน้อมพร้อมกับถือกระเป๋าเดินลับหายไปในฝูงชนความดีใจของแม่สิริในนาทีนั้นมันล้นแกรีบส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันสื่อสารไปหาเพียงดาวลูกสาวของแกทันทีพร้อมกับรูปถ่ายสลิปใบนั้นแกพิมพ์ข้อความด้วยความภูมิใจว่าดีใจจังเลยลูกวันนี้แม่ขายกระเป๋าใบใหญ่ได้แล้วนะเงินเข้าบัญชีหนูแล้ว 2,800 บาท
เพียงดาวที่กำลังยุ่งอยู่กับการจัดร้านที่อีกฝั่งของเมืองเมื่อเห็นข้อความของแม่เธอก็ยิ้มออกมาได้ด้วยความโล่งใจแต่เธอยังไม่มีเวลาเปิดโปรแกรมธนาคารเพื่อตรวจสอบยอดเงินในทันทีเพราะมีลูกค้ากำลังรอชำระเงินอยู่ข้างหน้าเธอเช่นกันนี่คือจุดโหว่ที่มิจฉาชีพมักจะใช้ประโยชน์นั่นคือการอาศัยช่วงเวลาที่เร่งรีบและความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสมาชิกในครอบครัวเป็นเกราะบังหน้าเวลาผ่านไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าลมเย็นๆเริ่มพัดผ่านตลาดที่กำลังจะปิดตัวลงแม่สิริเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเมื่อเธอนั่งไล่ดูรูปในโทรศัพท์อีกครั้งแม้ในรูปจะเขียนว่าโอนเงินสำเร็จแต่ทำไมถึงไม่มีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าจากโทรศัพท์ของลูกสาวส่งกลับมาหาเธอเลยแกจึงตัดสินใจโทรหาเพียงดาวอีกครั้งเพื่อความแน่ใจเพียงดาวที่เพิ่งว่างจากงานรีบกดเข้าไปเช็คประวัติการเดินบัญชีด้วยความสงสัยแต่แล้วความเงียบก็ปกคลุมสายโทรศัพท์ไปครู่หนึ่งเมื่อเธอพบว่ายอดเงินล่าสุดที่เข้ามาไม่ใช่ 2,800 บาทแต่เป็นยอดเงินเพียงไม่กี่สิบบาทจากการขายของเมื่อช่วงเช้าเท่านั้นเธอเริ่มใจคอไม่ดีและรีบซูมดูรูปถ่ายสลิปที่แม่ส่งมาให้อย่างละเอียดอีกครั้งจนกระทั่งสายบาไปสะดุดเข้ากับข้อความเล็กๆที่อยู่มุมบนของสลิปใบนั้นซึ่งมันไม่ใช่การโอนเงินในทันทีแต่มันคือการตั้งเวลาโอนเงินล่วงหน้าในอนาคตซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มิจฉาชีพหัวหมอคนนี้ใช้เป็นเครื่องมือเพราะหลังจากที่โชว์ให้แม่สิริดูและเดินพ้นร้านไปเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็เข้าไปกดยกเลิกรายการโอนเงินนั้นทิ้งทันทีความเป็นจริงที่เริ่มปรากฏสร้างความสั่นสะท้านไปถึงขั้วหัวใจของเพียงดาวเธอไม่รู้จะบอกแม่ที่กำลังรอฟังข่าวดีอย่างไรดีว่าความตั้งใจที่แกอยากจะช่วยลูกนั้นกลับกลายเป็นช่องว่างให้คนชั่วเข้ามาฉกชิงผลประโยชน์ไปอย่างเลือดเย็นและเรื่องราวหลังจากนี้จะยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อเพียงดาวเริ่มสืบสาวราวเรื่องจนพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชายคนนี้ปรากฏตัวในย่านนี้ความเงียบที่ปกคลุมปลายสายโทรศัพท์ระหว่างเพียงดาวและแม่สิริในค่ำคืนนั้นมันหนักอึ้งเสียจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของหญิงชราความภูมิใจที่เคยพองโตในใจของแม่สิริเมื่อช่วงบ่ายพังทลายลงกลายเป็นความรู้สึกผิดที่กัดกินใจอย่างรุนแรงเมื่อความจริงปรากฏชัดว่าตัวเลข 2,800 บาทนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นจากปลายนิ้วของมิจฉาชีพชายชุดฟ้าคนนั้นไม่ได้แค่ขโมยกระเป๋าหนังใบใหญ่ไปแต่มันคือการขโมยความมั่นใจและทำลายความปรารถนาดีของคนเป็นแม่ที่อยากจะช่วยลูกสาวทำงานในมุมมองทางจิตวิทยาบาดแผลที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเมื่อถูกหลอกลวงเช่นนี้มักจะลึกซึ้งกว่ามูลค่าของเงินทองเพราะมันคือการตอกย้ำถึงความร่วงโรยและการก้าวตามโลกไม่ทันซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าและการโทษตัวเองอย่างหนักเพียงดาวพยายามกล้ำกลืนความเสียดายเงินและของเอาไว้เธอพยายามทำเสียงให้ปกติที่สุดเพื่อปลอบประโลมแม่บอกว่าไม่เป็นไรนะแม่เงินทองหาใหม่ได้แต่ในใจของเธอนั้นกลับสั่นสะท้านด้วยความโกรธแค้นต่อมิจฉาชีพที่เลือกใช้จุดอ่อนของคนแก่เป็นเครื่องมือทำมาหากินเธอเริ่มพิจารณารูปถ่ายสลิปใบนั้นอย่างละเอียดอีกครั้งภายใต้แสงไฟนีออนที่สว่างจ้าในห้องพักกลโกงนี้มันช่างแยบยลและอาศัยช่องโหว่ของเทคโนโลยีธนาคารที่ตั้งใจสร้างมาเพื่อความสะดวกสบายนั่นคือฟังก์ชันการตั้งเวลาโอนล่วงหน้ามิจฉาชีพจะทำการกดโอนเงินตามปกติแต่แทนที่จะกดโอนในทันทีกลับไปเลือกเมนูตั้งเวลาให้โอนในอีก1 ชั่วโมงหรือวันถัดไปหน้าจอจะแสดงผลคล้ายกับการโอนสำเร็จมีชื่อผู้รับมีจำนวนเงินมีทุกอย่างครบถ้วนเพื่อตบตาเหยื่อแต่ตราบใดที่ยังไม่ถึงเวลาที่กำหนดเงินจะยังคงอยู่ในบัญชีของผู้โอนและพวกเขาสามารถกดยกเลิกรายการได้ทุกเมื่อเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคืนนั้นทั้งคืนเพียงดาวนอนไม่หลับเธอเข้ากลุ่มโซเชียลมีเดียของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในย่านกรุงเทพเพื่อสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเธอเริ่มพิมพ์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงในกลุ่มพร้อมแนบรูปถ่ายสลิปเจ้าปัญหาใบนั้นไม่นานนักข้อความแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับเขื่อนที่แตกทะลักมีแม่ค้าอีกหลายรายที่โดนในลักษณะเดียวกันและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือคำบอกเล่าเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของชายผู้ก่อเหตุมันช่างละไม้คล้ายคลึงกับชายชุดฟ้าที่เข้ามาหาแม่สิริอย่างไม่ผิดเพี้ยนเขาไม่ใช่แค่มิจฉาชีพขาจรแต่คือมืออาชีพที่ตระเวนออกล่าเหยื่อตามตลาดนัดโดยพุ่งเป้าไปที่ร้านค้าที่มีเพียงผู้สูงอายุเฝ้าลำพังและเขารู้ดีว่าเวลาไหนที่เจ้าของร้านตัวจริงจะไม่อยู่ความกดดันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเพียงดาวเธอไม่ได้ต้องการเพียงแค่เงินคืน
แต่เธอต้องการหยุดยั้งวงจรนี้ก่อน ที่จะมีแม่ของใครอีกคนต้องมานั่งร้องไห้ด้วยความรู้สึกผิดเหมือนแม่ของเธอในตอนนี้ แสงแดดของเช้าวันใหม่ไม่ได้ทำให้เมฆหมอกในใจของคนในครอบครัวจางลงไปได้เลย เพียงดาวตัดสินใจพักงานที่อีเวนต์ชั่วคราวเพื่อเดินทางกลับมายังตลาดที่แม่สิริเฝ้าร้านอยู่ บรรยากาศของตลาดนัดยามเช้าที่เคยดูคึกคักและเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความระแวงในสายตาของเธอ เพียงดาวเดินประคองแม่สิริที่วันนี้ดูซูบเซียวและไม่กล้าสบตาใครเข้าไปยังร้านกระเป๋าใบเดิมป้าสร้อยแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองร้านข้างๆที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานรีบเดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าเห็นอกเห็นใจป้าสร้อยเล่าว่าเมื่อวานเห็นชายคนนั้นยืนคุยอยู่นานดูท่าทางสุภาพมากจนไม่มีใครเฉลียวใจเลยสักนิดป้ายังบอกอีกว่าเห็นเขาเดินวนเวียนอยู่แถวตู้กดเงินอัตโนมัติก่อนจะเข้าร้านของแม่สิริเหมือนกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างข้อมูลจากป้าสร้อยทำให้เพียงดาวเริ่มมองเห็นแผนผังการทำงานของมิจฉาชีพรายนี้ชัดเจนขึ้นเขาไม่ได้สุ่มเลือกเหยื่อแต่เขามีการเฝ้าสังเกตการณ์หรือที่เรียกทางจิตวิทยาว่าการประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทนเขาเลือกช่วงเวลาที่ตลาดเริ่มซาคนเลือกเหยื่อที่ดูใจดีและเข้าถึงง่ายและที่สำคัญที่สุดคือเขาใช้ความสุภาพเป็นเกราะป้องกันการตรวจสอบเพียงดาวเริ่มสอบถามคนแถวนั้นถึงกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงแม้ตลาดนัดแห่งนี้จะเป็นเพียงแผงลอยชั่วคราวแต่โชคยังดีที่มีตึกแถวด้านหลังติดกล้องเอาไว้เพื่อความปลอดภัยเพียงดาวพยายามติดต่อขอดูภาพย้อนหลังด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอหวังลึกๆว่าเทคโนโลยีที่เคยถูกใช้หลอกลวงแม่ของเธอจะกลับมาเป็นเครื่องมือในการกระชากหน้ากากของชายชุดฟ้าคนนั้นได้บ้างในขณะที่กำลังรอการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพียงดาวก็นั่งลงข้างๆแม่สิริที่กำลังใช้ผ้าเช็ดฝุ่นบนกระเป๋าหนังอย่างเหม่อลอยเธอสังเกตเห็นว่าแม่ของเธอไม่ได้แค่เสียใจเรื่องเงินแต่แกกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นในมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิงความใจดีที่เคยมีให้ทุกคนถูกสั่นคลอนด้วยความชั่วร้ายของคนเพียงคนเดียวนี่คือผลกระทบต่อเนื่องที่รุนแรงกว่าการสูญเสียทรัพย์สินเพราะมันทำลายความสงบสุขในใจของคนชราคนหนึ่งไปอย่างไม่มีวันเหมือนเดิมทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเพียงดาวก็ดังขึ้นเป็นข้อความจากเพื่อนแม่ค้าที่อยู่ตลาดฝั่งตรงข้ามที่ส่งรูปถ่ายจากมุมไกลๆมาให้เป็นภาพชายคนหนึ่งในชุดเชิ้ตสีฟ้าอ่อนกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังร้านขายทองที่อยู่อีกหัวมุมถนนหนึ่งพร้อมกับกระเป๋าหนังใบใหญ่ที่คุ้นตาในมือเพียงดาวแทบหยุดหายใจชายคนนั้นยังไม่หนีไปไหนไกลเขายังคงวนเวียนอยู่ในย่านนี้ราวกับเป็นผู้ชนะในเกมล่าเหยื่อและในนาทีนั้นเองเพียงดาวรู้ทันทีว่าการประจันหน้าครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นแต่เธอจะรับมือกับมิจฉาชีพที่ฉลาดแกมโกงคนนี้ได้อย่างไรในเมื่อเขายังมีอาวุธที่ใช้ทำลายความน่าเชื่อถืออยู่ในมืออีกมากมายจากความเดิมตอนที่แล้วความหวังที่ริบหรี่กลับมาส่องสว่างอีกครั้งเมื่อเพื่อนแม่ค้าส่งภาพถ่ายชายในชุดเชิ้ตสีฟ้าอ่อนที่เดินมุ่งหน้าไปยังร้านทองมาให้เพียงดาวรู้สึกได้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นรัวแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอกความโกรธแค้นที่เคยขุ่นมัวอยู่ในใจเริ่มเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนที่ชัดเจนขึ้นเธอหันไปมองแม่สิริที่ยังคงนั่งซึมเศร้าอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าในร้านก่อนจะตัดสินใจบอกให้ป้าสร้อยช่วยดูแลแม่สักครู่แล้วเธอก็รีบก้าวเท้าออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงตะโกนเรียกตามหลังของแม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเพียงดาวเดินกึ่งวิ่งลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆของตลาดนัดที่เนืองแน่นไปด้วยรถเข็นผักและแผงขายของกินกลิ่นควันจากเตาปิ้งย่างและเสียงตะโกนเรียกลูกค้าไม่ได้เข้าสู่การรับรู้ของเธอในนาทีนั้นเลยเป้าหมายเดียวของเธอคือร้านทองที่ชื่อว่าห้างทองมงคลเลิศแอร์เย็นฉ่ำจากภายในร้านปะทะเข้ากับใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อของเธอเพียงดาวผลักประตูเข้าไปด้วยความระมัดระวังสายตากวาดมองรอบร้านที่ตกแต่งด้วยตู้โชว์สีแดงสว่างไสวแต่ชายชุดฟ้าคนนั้นไม่ได้อยู่ในร้านแล้วเธอเห็นเพียงลุงมงคลเจ้าของร้านวัยกลางคนที่กำลังนั่งตรวจสอบสร้อยคอทองคำอยู่หลังเคาน์เตอร์กระจกหนาเพียงดาวไม่รอช้าเธอรีบเดินเข้าไปพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดรูปที่แม่ถ่ายไว้ให้ลุงมงคลดูทันทีที่เห็นรูปลุงมงคลขยับแว่นสายตาแล้วพยักหน้าทันทีพร้อมกับบอกว่าใช่เลยหนูชายคนนี้เพิ่งออกไปจากร้านลุงเมื่อไม่เกิน5 นาทีที่ผ่านมานี่เอง
เขาเอากระเป๋าหนังใบใหญ่มาเสนอขายให้ลุงบอกว่าเป็นของสะสมราคาแพงแต่ต้องการรีบใช้เงินด่วนในมิติของจิตวิทยาอาชญากรชายคนนี้ฉลาดพอที่จะเปลี่ยนของกลางให้กลายเป็นเงินสดในที่ที่ไม่มีใครสงสัยและเขารู้ดีว่าร้านทองมักจะมีเงินหมุนเวียนและพร้อมรับซื้อของมีค่าลุงมงคลเล่าต่อด้วยสีหน้าที่ยังคงงุนงงว่าชายคนนั้นพยายามกล่อมลุงอยู่นานแต่ลุงปฏิเสธไปเพราะที่นี่รับซื้อเฉพาะทองคำเท่านั้นไม่ได้รับซื้อเครื่องหนังแต่สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดคือท่าทางของเขาไม่ได้ดูเหมือนคนร้อนเงินจริงๆเลยแม้แต่น้อยเขายังคงยิ้มแย้มและชวนคุยเรื่องการลงทุนได้อย่างลื่นไหลลุงมงคลยังบอกอีกว่าก่อนจะออกไปชายคนนั้นถามทางไปวินรถตู้ที่อยู่ถัดไปอีกไม่กี่ซอยเพียงดาวรู้สึกเหมือนลมหายใจเริ่มติดขัดเธอรีบขอบคุณลุงมงคลแล้วรีบวิ่งออกไปที่จุดจอดรถตู้ทันทีในใจของเธอภาวนาขอให้พระคุ้มครองอย่าให้คนชั่วลอยนวลไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยแต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือมิจฉาชีพคนนี้มีแผนสำรองที่ซับซ้อนกว่าการหนีไปเฉยๆเพราะเขากำลังมองหาเหยื่อรายใหม่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเพียงดาวมากกว่าที่เธอคิดร่องรอยของชายชุดฟ้าที่เริ่มชัดเจนขึ้นที่ร้านทองมงคลเลิศทำให้ความหวังของเพียงดาวพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันความกังวลใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นเงาตามตัวเมื่อเธอมาถึงจุดจอดรถตู้ท่ามกลางผู้คนที่ยืนรอเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบสายตาของเธอกวาดมองไปทั่วทิศทางแต่กลับไม่พบวี่แววของเสื้อสีฟ้าอ่อนเลยแม้แต่คนเดียวมีเพียงควันไอเสียรถและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังระงมเพียงดาวเริ่มรู้สึกท้อแท้เธอตัดสินใจเดินเข้าไปถามคนขายตั๋วที่นั่งอยู่ในตู้กระจกเล็กๆว่าเห็นชายลักษณะดังกล่าวไหมคนขายตั๋วสายหน้าบอกว่าคนเยอะมากจนจำไม่ได้หรอกแม่หนูเพียงดาวซุดตัวลงนั่งที่ไม้นั่งไม้ผุๆความเหนื่อยล้าทางกายเริ่มรุกรานแต่แล้วความรู้สึกแปลกๆก็แล่นวาบเข้ามาในใจเมื่อเธอเห็นหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม้นั่งข้างๆกำลังคุยโทรศัพท์ด้วยสีหน้าท่าทางที่ดูตื่นตระหนกหญิงสาวคนนั้นกำลังพูดกรอกเสียงลงไปในหูโทรศัพท์ว่าพี่คะแต่เงินมันยังไม่เข้าบัญชีหนูเลยนะสลิปที่พี่ส่งมามันเขียนว่าโอนสำเร็จแล้วก็จริงแต่หนูเช็คในแอปแล้วยอดมันยังเท่าเดิมเพียงดาวหูผึ่งขึ้นมาทันทีเธอรีบหันไปมองหญิงสาวคนนั้นและเห็นว่าในมือของเธอมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมหลายชุดใส่ไว้ในถุงกระดาษอย่างดีเพียงดาวไม่รอช้าเธอรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปสะกิดหญิงสาวคนนั้นเบาๆพร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าขอโทษนะคะน้องกำลังมีปัญหาเรื่องคนโอนเงินตั้งเวลาล่วงหน้าใช่ไหมคะหญิงสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองเพียงดาวด้วยดวงตาที่เริ่มมีน้ำตาคลอพร้อมกับพยักหน้าช้าๆพลางบอกว่าเพิ่งส่งของให้ผู้ชายคนหนึ่งไปเมื่อครู่นี้เองเขาบอกว่ารีบไปขึ้นรถตู้เลยโชว์หลักฐานให้ดูแล้วก็เดินไปทางด้านหลังห้างสรรพสินค้าที่อยู่ติดกันในเชิงจิตวิทยาของมวลชนมิจฉาชีพมักจะใช้สถานที่ที่มีความโกลาหลและคนพลุกพล่านเพื่อสร้างความสับสนและเร่งรัดให้เหยื่อตัดสินใจโดยไม่รอบคอบเพียงดาวตระหนักได้ทันทีว่าชายชุดฟ้าคนนี้ไม่ได้หนีไปไหนแต่เขากำลังตกปลาในบ่อเดิมด้วยการเปลี่ยนเป้าหมายจากร้านค้าในตลาดมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่นัดรับของตามจุดจอดรถสาธารณะเธอรีบอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดกับแม่สิริให้หญิงสาวคนนั้นฟังทั้งสองคนจึงตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อตามหาคนร้ายแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะก้าวเดินต่อไปเสียงโทรศัพท์ของเพียงดาวก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์แปลกที่เธอไม่คุ้นเคยเมื่อเธอกดรับสายตาของเธอก็ต้องเบิกกว้างเมื่อปลายสายพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นว่าตามหาผมเหนื่อยไหมครับคุณเพียงดาวผมว่าเรามาคุยกันดีกว่าไหมก่อนที่แม่ของคุณจะเสียใจไปมากกว่านี้หัวใจของเพียงดาวหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเขารู้ชื่อเธอได้อย่างไรและที่สำคัญที่สุดเขาแอบไปหาแม่สิริอีกรอบหรือเปล่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนความมั่นใจที่เคยมีกลับกลายเป็นความหวาดกลัวที่เย็นเยือกจับขั้วหัวใจและนี่คือบทเรียนราคาแพงที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเธอไปตลอดกาลพาร์ทต่อไปเราจะมาติดตามกันว่าปลายสายลึกลับนั้นคือใครและเขามีแผนการอะไรที่ร้ายกาจกว่าเดิมรออยู่ข้างหน้าเสียงนุ่มนวลแต่เย็นเฉียบที่ดังผ่านลำโพงโทรศัพท์ทำเอาเพียงดาวถึงกับยืนนิ่งงันไปชั่วขณะท่ามกลางเสียงอึกทึกของป้ายรถตู้ที่ดูเหมือนจะดับวูบลงในโสตประสาทของเธอ
คำถามที่ว่าชายคนนี้รู้ชื่อของเธอได้อย่างไร และเขารู้ได้อย่างไรว่าเธอกำลังตามล่าเขาอยู่ มันสร้างความหวาดกลัวที่เย็นสันหลังวาบยิ่งกว่าลมแอร์จากห้างสรรพสินค้าเสียอีก ในเชิงจิตวิทยา นี่คือการชิงพื้นที่ความได้เปรียบ มิจฉาชีพคนนี้กำลังพยายามพลิกสถานการณ์จากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นผู้คุมเกม โดยการใช้ข้อมูลส่วนตัวที่เขาแอบฉกฉวยไป มาเป็นอาวุธข่มขู่ เพียงดาวพยายามตั้งสติ ลมหายใจที่หอบถี่เริ่มถูกควบคุมให้ช้าลง เธอถามกลับไปด้วยเสียงที่พยายามไม่ให้สั่นว่า ต้องการอะไร และตอนนี้อยู่ที่ไหน ปลายสายหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไร้ซึ่งความเมตตา เขาบอกเพียงดาวว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการที่เธอหยุดวุ่นวาย และเลิกตามหาเขาเสียที เขาอ้างว่าข้อมูลทุกอย่างของเธอ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ชื่อจริงและที่อยู่ร้าน เขาได้มาจากนามบัตรที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ ตอนที่แม่ของเธอเผลอ และเขาก็แอบมองดูอยู่ห่างๆตั้งแต่ตอนที่เธอวิ่งออกจากร้าน ไปหาลุงมงคลที่ร้านทอง ความรู้สึกที่ถูกจ้องมองโดยที่เราไม่รู้ตัวมันช่างน่าสะอิดสะเอียน เพียงดาวหันขวับไปมองรอบตัวด้วยสัญชาตญาณระแวงภัย สายตาของเธอปะทะกับฝูงชนนับร้อยที่เดินขวักไขว่ทุกคนดูเหมือนจะเป็นมิจฉาชีพไปหมดในสายตาของเธอตอนนี้ ชายลึกลับยังคงพูดต่อไป เขาขู่ว่าหากเธอแจ้งตำรวจหรือทำเรื่องให้เป็นข่าวมากกว่านี้ เขาจะกลับไปหาแม่สิริที่ร้านอีกครั้ง คราวนี้เขาอาจจะไม่ได้มาในคราบลูกค้านักธุรกิจที่สุภาพ แต่อาจจะมาในรูปแบบที่แม่ของเธอจะต้องจดจำไปจนตาย คำขู่นี้เองที่เป็นเหมือนหมัดฮุกที่ต่อยเข้ากลางใจของเพียงดาว ความปลอดภัยของแม่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเธอ และมิจฉาชีพคนนี้ก็อ่านเกมขาดอย่างเลือดเย็น เขาใช้ความกตัญญูและความรักมาเป็นเครื่องพันธนาการให้เธอต้องสยบยอม แต่ในความมืดมิดของความกลัว เพียงดาวสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ปลายสายไม่ได้ตั้งใจจะบอก นั่นคือเสียงหวีดหวิวของลม และเสียงนกพิราบที่ดังแทรกเข้ามาในโทรศัพท์ ซึ่งมันเป็นเสียงที่คุ้นหูอย่างประหลาด ราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ไกลจากจุดที่เธออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากวางสายไปด้วยความโกรธที่คุกรุ่นผสมกับความหวาดกลัว เพียงดาวไม่ได้ทำตามคำขู่ที่ให้หยุดตามหา เธอกลับเลือกที่จะใช้ความกลัวนั้นเป็นแรงผลักดันในการสังเกตสิ่งรอบตัวให้ละเอียดขึ้น เสียงนกพิราบและเสียงลมที่แทรกเข้ามาในสายเมื่อครู่ มันคือเสียงเอกลักษณ์ของดาดฟ้าอาคารจอดรถเก่าที่อยู่ติดกับตลาดนัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นจุดที่คนทั่วไปมักจะไม่ขึ้นไปหากไม่มีธุระ เพียงดาวตัดสินใจบอกหญิงสาววัยรุ่นที่ยืนข้างๆให้ช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้า โดยอ้างว่ามีคนมีพฤติกรรมน่าสงสัยอยู่บนนั้น ส่วนตัวเธอนั้นเลือกที่จะมุ่งหน้ากลับไปที่ร้านเพื่อดูความปลอดภัยของแม่สิริเป็นอันดับแรก เมื่อกลับมาถึงร้านภาพที่เห็นทำเอาเพียงดาวแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว แม่สิรินั่งกอดตะกร้าเงินที่ว่างเปล่าร่างกายสั่นเทาด้วยความตื่นตระหนกป้าสร้อยบอกว่าเมื่อครู่มีโทรศัพท์โทรเข้าเครื่องของร้านแล้วแม่สิริเป็นคนรับ หลังจากนั้นแกก็มีอาการหวาดระแวงและเอาแต่พูดว่าอย่าทำอะไรลูกสาวฉันเลยมิจฉาชีพรายนี้ช่างอำมหิตนักเขาไม่ได้แค่เล่นงานเพียงดาวแต่เขาจงใจบดขยี้จิตใจของหญิงสาววัย69 ปีให้แหลกสลายเพียงเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกจับกุมการกระทำนี้สะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคมที่ขาดความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์อย่างรุนแรงเขามองเหยื่อเป็นเพียงเบี้ยในกระดานที่เขาจะบงการอย่างไรก็ได้เพียงดาวเข้าไปสวมกอดแบ้ไว้แน่นเธอรู้ดีว่าการจะจบเรื่องนี้ได้ไม่ใช่แค่การได้เงินคืนแต่มันคือการทำให้มิจฉาชีพคนนี้ไม่มีโอกาสไปทำร้ายใครได้อีกเธอเริ่มรวบรวมหลักฐานที่มีทั้งหมดทั้งรูปถ่ายสลิปที่แม่ถ่ายไว้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านทองและเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ข่มขู่ในขณะที่เธอกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นั้นป้าสร้อยก็ตะโกนเรียกเธอด้วยเสียงอันดังพร้อมกับชี้ไปที่ทางเดินกลางตลาดมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนแต่คราวนี้เขาสวมหมวกแก๊ปอำพรางใบหน้ากำลังเดินอย่างเร่งรีบมุ่งหน้าไปทางประตูทางออกด้านหลังตลาดที่เชื่อมต่อกับตรอกเล็กๆเพียงดาวไม่รอช้าเธอคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพแผ่นหลังของเขาไว้ได้ทันท่วงทีแต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องชะงักคือชายคนนั้นหยุดเดินแล้วหันกลับมามองที่ร้านของเธอเขาไม่ได้หลบเลี่ยงแต่เขากลับยกมือขึ้นทำท่าทางเหมือนเป็นการลาและรอยยิ้มที่มุมปากของเขานั้นมันช่างดูเย้ยหยันราวกับจะบอกว่าเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดีการเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือการเริ่มต้นของเกมแมวไล่จับที่เดิมพันด้วยความยุติธรรมและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกย่ำยีสายตาที่เย้ยหยันและรอยยิ้มที่มุมปากของชายชุดฟ้าคนนั้นยังคงติดตาเพียงดาวอยู่ไม่จางหายแม้ว่าเขาจะเดินลับหายไปในตรอกมืดหลังตลาดแล้วก็ตาม
ความรู้สึกเจ็บใจที่ถูกลบเหลี่ยม สลับกับความกังวลเรื่องความปลอดภัยของแม่สิริทำให้เพียงดาวไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายสลิปเจ้าปัญหาที่ระบุเวลาโอนในอนาคต ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลุงมงคลให้ความร่วมมือ และเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ข่มขู่เธอ มุ่งหน้าตรงไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่ทันที ท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นของกรุงเทพมหานครที่ดูวุ่นวายและเต็มไปด้วยแสงไฟจากรถที่ติดขัดอยู่บนถนน ราวกับจะสะท้อนความสับสนในใจของเธอในเวลานั้น เมื่อไปถึงสถานีตำรวจ เพียงดาวได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เธอเล่ารายละเอียดทุกอย่างอย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มวิเคราะห์จากชื่อบัญชีที่ปรากฏบนสลิป ซึ่งแม้จะเป็นเพียงบัญชีม้าที่ถูกจ้างมาให้เปิดบังหน้า แต่พฤติกรรมของมิจฉาชีพรายนี้กลับทิ้งร่องรอยไว้มากกว่าที่เขาคิด ในทางจิตวิทยาอาชญากร ความมั่นใจที่มากเกินไปมักนำไปสู่ความประมาท ชายคนนี้เลือกใช้เบอร์โทรศัพท์เดิมในการโทรข่มขู่เพียงดาว ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบพิกัดสัญญาณได้ทันที และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ สัญญาณโทรศัพท์นั้นยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากเขตตลาดที่เกิดเหตุ ราวกับว่าเขายังคงชะล่าใจ และคิดว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ภายใต้หน้ากากของความสุภาพและน่าเชื่อถือ ในขณะที่รอเจ้าหน้าที่ดำเนินการสืบสวน เพียงดาวนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีฟ้าภายในสถานีตำรวจ ความเงียบรอบตัวทำให้เธอเริ่มทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอคิดถึงแม่สิริที่ตอนนี้คงกำลังนั่งหวาดระแวงอยู่ที่บ้าน ความเสียหายครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่กระเป๋าหนังราคาไม่กี่พันบาท แต่มันคือการทำลายความศรัทธาที่คนวัย 69 ปีมีต่อเพื่อนมนุษย์ เพียงดาวสาบานกับตัวเองว่า เธอจะกระชากหน้ากากมิจฉาชีพคนนี้ออกมาให้ได้ ไม่ใช่เพื่อเงิน แต่เพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีและความสงบสุขของแม่กลับคืนมา ทันใดนั้นเสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดังขึ้น พร้อมกับรายงานพิกัดล่าสุดของเป้าหมาย ซึ่งกำลังปรากฏตัวอยู่ที่งานแสดงสินค้าอีกแห่งหนึ่งห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร เพียงดาวรู้สึกถึงความหวังที่พลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าครั้งนี้จะไม่มีการปล่อยให้เขาเดินลอยนวลไปพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูถูกคนอื่นได้อีกต่อไป และแผนการซ้อนกลที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า บรรยากาศของงานแสดงสินค้าในห้างสรรพสินค้าช่วงค่ำคืนเต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้คนมากมายเดินเบียดเสียดกันมองหาสินค้าราคาถูกท่ามกลางเสียงดนตรีที่เปิดคลอเบาๆชายชุดฟ้าคนเดิมในมาดนักธุรกิจผู้ใจดีกำลังยืนอยู่ที่หน้าบูธขายนาฬิกาทำมือเขากำลังใช้กลเม็ดเดิมในการต่อรองราคากับพ่อค้าที่มีอายุพอๆกับแม่สิริเขายกโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์หน้าจอที่ดูเหมือนการโอนเงินสำเร็จแล้วพร้อมรอยยิ้มที่เป็นมิตรแต่ก่อนที่เขาจะได้ถือสินค้านั้นเดินจากไปมือหนาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบก็วางลงบนไหล่ของเขาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเพียงดาวที่ก้าวออกมาจากมุมมืดด้วยสายตาที่แน่วแน่และแข็งกร้าววินาทีที่มิจฉาชีพเห็นเพียงดาวและเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้ากากความสุภาพที่เขาสวมไว้ก็หลุดลอกออกทันทีความตื่นตระหนกเข้ามาแทนที่จนใบหน้าที่เคยดูดีซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือบทสรุปที่สะท้อนให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมหรือที่เรียกว่ากระจกเงาแห่งการกระทำสิ่งที่เขาเคยใช้ทำร้ายคนอื่นด้วยความฉลาดแกมโกงบัดนี้มันได้ย้อนกลับมามัดตัวเขาเองด้วยหลักฐานทางดิจิทัลที่ไม่อาจปฏิเสธได้เขาถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจากการสืบสวนขยายผลพบว่าเขาทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งกับผู้สูงอายุทั่วกรุงเทพเงินที่เขาได้ไปจากการยกเลิกรายการโอนถูกนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อสร้างเปลือกนอกที่ดูดีไว้หลอกเหยื่อรายต่อไปในท้ายที่สุดเพียงดาวเดินกลับบ้านพร้อมกับข่าวดีที่ทำให้แม่สิริกลับมายิ้มได้อีกครั้งแม้กระเป๋าใบนั้นจะยังไม่ได้คืนในทันทีแต่ความมั่นใจของแม่ก็เริ่มกลับมาทีละน้อยทางรอดที่สำคัญที่สุดจากเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การพึ่งพาเจ้าหน้าที่แต่คือการมีสติและรู้เท่าทันเทคโนโลยีสำหรับพ่อค้าแม่ขายทุกคนอย่าเชื่อเพียงแค่ภาพที่เห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ของลูกค้าแต่จงเชื่อยอดเงินที่ปรากฏในบัญชีของตัวเองจริงๆเท่านั้น
การตรวจสอบให้แน่ใจก่อนมอบสินค้า คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ในโลกที่ความจริงมักจะซ่อนอยู่หลังภาพลวงตา เรื่องราวของแม่สิริและเพียงดาว เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นว่า แม้ความชั่วร้ายจะดูแยบยลเพียงใด แต่มันก็ไม่อาจหลบซ่อนได้ตลอดไป เมื่อเจอเข้ากับความรักและความยุติธรรมที่ร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน และเราจะยังคงทำหน้าที่เปิดม่านนั้นต่อไป เพื่อความเป็นธรรมของสังคม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวในครั้งนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือรายการหลังม่านสีเทา